รัฐบาลก็เตรียมกำหนดพื้นที่ป่าชายเลนอนุรักษ์ใน 24 จังหวัดชายฝั่งทะเลนะครับรวม 2,800,000 ไร่พร้อมกับเห็นชอบแผนปฏิบัติการ 287 โครงการเพื่อแก้ปัญหาและป้องกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่งครับโดยที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งชาติครั้งที่ 1/2561 ซึ่งมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้มีมติเห็นชอบแผนการดำเนินงานในการออกกฎกระทรวงกำหนดพื้นที่ป่าชายเลนอนุรักษ์พร้อมกำหนดมาตรการคุ้มครองโดยแบ่งพื้นที่ป่าชายเลนที่รับผิดชอบออกเป็น 28 กลุ่มป่าใน 24 จังหวัดชายทะเลซึ่งมีเนื้อที่รวมประมาณ 2,800,000 ไร่ซึ่งมีแผนดำเนินงานให้แล้วเสร็จทั่วประเทศภายในปี 2563 ครับขณะเดียวกันได้เห็นชอบแนวทางการดำเนินงานประเมินสภาพทรัพยากรแนวปะการังโดยทุก1 ปีจะต้องมีการสำรวจปะการังและสิ่งมีชีวิตอื่นๆในแนวปะการังและทุกๆ2 ปี 6 เดือนจะต้องรายงานผลต่อคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและคณะกรรมการแผนปฏิรูปประเทศนอกจากนี้ยังเห็นชอบการบูรณาการการป้องกันแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งร่วมกับ 23 จังหวัดชายฝั่งทะเลโดยจะดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2561 ถึง 2565 จำนวน 287 โครงการด้วยกันครับ